สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Bee Cute วันนี้เราจะมาวาดรูปก่อนอื่นนะคะวาดโครงริมฝีปากด้านบนค่ะเป็นหยักค่ะต่อมานะคะวาดโครงริมฝีปากด้านล่างค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราจะวาดเส้นตัดขอบริมฝีปากบนกับล่างกันค่ะคราวนี้เรามาวาดฟันให้ริมฝีปากของเรากันค่ะส่วนด้านล่างให้ลงเป็นสีดำค่ะวาดเสร็จแล้วเรามาระบายสีกันเลยโดยเราจะแบ่งเป็นช่องๆนะคะเพื่อระบายสีลุ้งหรือหากว่าใครอยากได้สีไหนก็ระบายกันตามจินตนาการได้เลยค่ะ ระบายริมฝีปากเสร็จแล้วเรามาตัดเส้นให้ปากและฟันของเราหน่อยค่ะส่วนฟันนะคะจะเป็นสีขาวค่ะหรือเราจะเพิ่มเงาสีเทาก็ได้นะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วตกแต่งรายละเอียดให้สวยงามค่ะเป็นยังไงบ้างคะริมฝีปากของเราวาดกันได้ไหมเอ่ยสำหรับใครนะคะที่ชอบการวาดรูปและอยากฝึกฝนนะคะก็อย่าลืมกดติดตาม Bee Cute ไว้นะคะเพราะว่าจะมีวิดีโอวาดรูปใหม่ๆมาฝึกกันทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ